Unveiling Leather วันนี้เราจะมาชมงานอาร์ตกันครับแต่ไม่ได้ชมอย่างเดียวเราจะมาเข้าใจซึ่ง Unveiling เนี่ยมันก็คือการเผยแกะเปลือกและดูว่าศิลปินแต่ละท่านเนี่ยจะดัดแปลงเปลี่ยนแปลงมุมมองใหม่ๆหรือมิติใหม่ของงานหนังยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับก็อยู่แล้วคุณเป็นใครพวกคุณคือคูเรเตอร์เราก็มาเผยคูเรเตอร์ว่าทั้ง3คนนี้เนี่ยคือคูเรเตอร์ของงานนี้นี่คือคุณเจจาก Archive Design ครับเธอจาก Bridge Art Agency ค่ะคิดจากโลคาแล้วก็ Art Space โอ้ยมารวมตัวนั่นไงไม่รู้แต่ละคนต่างคนต่างสายมากคิดเนี่ยทำ Art Space ที่โรงแรม Four Seasons ก็คือว่าทางพี่อาร์เตอร์ทาง Bridge เนี่ยก็ติดต่อมาว่าอยากเสนอโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับหนังแล้วก็เลย connect คิดกับเจจาก Archive Design ทำไมต้องเป็นเลเซอร์ด้วยจุดที่เป็นเลเซอร์เพราะว่าผมเพิ่งเข้ามาทำในบริษัทคุณพ่อได้ปี 2 ปีที่ผ่านมาครับแล้วเราก็พยายามมองว่าเครื่องหนังมันมีศักยภาพอะไรที่ต่างจากเดิมที่เราเรียนรู้มาใน 40 ปีที่ผ่านมาก็เลยไปพิชกับคุณอาเธอร์ก็เลยมารวบรวมศิลปินหลากหลายศิลปินที่ไม่เคยทำงานเกี่ยวกับหนังเลยมาทำฉะนั้นนี่แหละหน้าที่ของคูเรเตอร์และ select ศิลปินยังไงเรา select ศิลปินจากหลากหลายมีเดียมนะครับที่จะแสดงศักยภาพหนังให้ได้มากที่สุดมี challenge ให้กับตัวศิลปินนะว่าเขาอ่ะจะเอา material ที่มันแบบใหม่สำหรับเขาอ่ะไปสร้างออกมาเป็นงานได้ยังไงซึ่งมันก็ตรงคอนเซปต์นะมันคือ unveiling ถูกไหมมันต้องการเผยอะไรใหม่ๆของเขาไม่งั้นศิลปินมีใครบ้างที่สุดท้ายเราเลือกมาแล้วเขาทำงานเกี่ยวกับอะไรมีคุณกิตติก้องครับก็คืออันที่เป็นอันนี้ค่ะ partition ที่มีอยู่ติดกัน3อันก็แทบไปดูไม่ออกนะว่าเป็นงานหนังยังไงเนาะทั้งหมดนั่นคือเราคุ้มด้วยหนังก่อนแล้วก็เพ้นท์ไปทีเดียวแล้วเราก็ใช้สีเนี่ยที่เป็นสีย้อมเนี่ยที่ผสมโซเวนต์เนี่ยให้มันดูดซึมลงไปในเนื้อหนังที่เรารูปสัมผัสมันก็ยังเป็นเนื้อหนังอยู่เหมือนเดิมต่อไปเป็นคุณลูกปิวเขาเป็นสครับเจอร์ดอกรักที่เป็นเฟอร์นิเจอร์เป็นทั้งไฟน์อาร์ตบวกทั้งฟังชั่นอลอาร์ตชอบมากสำหรับงานนี้แล้วก็อันที่เป็นรูปหัวใจอะค่ะต่อไปก็คือมามาฟาก้าโอ้โหอย่าพึ่งจิตวิญญาณยังอยู่เอางี้ดีกว่าจิตวิญญาณอยู่ถือว่าแม้เขาจะไปแล้วอะทั้งงานเขายังอยู่เหมือนกับหนังที่มันแบบก็ยังอยู่เรานึกถึงคำว่า legacy มันก็เลยทำให้เกิดว่าเฮ้ยทำไมเราถึงไปชวนมาม่าฟาก้าน้องสาวแฟมิลี่เขามาทำงานด้วยกันว่าเป็นงานที่ไม่เคยถูกเอาไปทำเป็นอย่างอื่นมาก่อนอะไรเงี้ยเป็นปลาหมึกแรกที่พ่นอยู่ใกล้ๆโรงงานเลยครับอยู่ข้างโรงงานเลยมันก็เลยเป็นสตอรี่แบบนั้นโอเคครับงานมาม่าฟาก้าแล้วก็คุณปรากแมนคราฟเป็นนักย้อมมาจากสกลนครย้อมธรรมชาติย้อมครามไม่ใช่ย้อมแมวคือจริงๆเขาเคยทำงานกับหนังไปแล้วแต่เขาบอกว่าเขาไม่เคยย้อมหนังในแบบสเกลใหญ่ขนาดนี้มาก่อนพาร์ติชันก็คือการต่อลายของสเกลที่ใหญ่คือเราเล่นกับสเกลแล้วก็ต่อลายยังไงให้เขาย้อมยังไงให้ตรงกันให้ได้ถ้ามามองกลับกันเนี่ยงานยากก็ตกอยู่ที่คุณเจเหมือนกันนะถูกต้องเพราะช่างของคุณเจต้องทำได้ทุกอย่างตามออเดอร์ของศิลปินอ่ะโหดมากเลยแสดงว่ามันก็เป็นการเรียนรู้เรื่องหนังไปด้วยกันช่างก็ได้ทำงานใหม่ๆถูกต้องจากศิลปินได้ต่อชีวิตของทั้งสองฝั่งอันนี้คือเหตุผลของการจัดงานวันนี้จริงๆครับว่ามันช่วยต่อยอดอุตสาหกรรมหนังของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ต่อไปธุรกิจงานธุรกิจมันคือเป็นเรื่องของคัลเลอร์เส้นโอ้ยแค่คิดภาพผมก็ไม่กล้าเลือกวิลากิจแล้วอะตัดมือต่อมือชิ้นต่อชิ้นแล้วตัดปะกันให้เป็นเลเยอร์แล้วเป็นเลเยอร์ด้วยอ่ะคุณสัมมิตาครับก็เป็นนักทอมีเดียมที่การทอสิ่งทอเข้ามากับเครื่องหนังทอออกมายังไงให้แปลกใหม่เท็กซ์ไชก็คือสัมผัสผ้ามาสัมผัสหนังโอ้โหแล้วก็เปลี่ยนมุมมองในการทำเยอะนะครับผมต่อไปครับอาจารย์สมยศครับครั้งนี้เป็นงานครั้งแรกของอาจารย์สมยศนะครับที่ทำคอลลาจที่แกเอาหนังเศษหนังที่เหลือจากโรงงานดัดแปลงไปทำงานศิลปะให้มีคุณค่าอย่างไรโอ้โหก็ต้องคูเรเตอร์แหละที่เลือกมาแหละโอเคก็ถือว่าโอเคคุณเต็มใจสายงานสเกลเจอร์เหมือนกันอันที่เป็นน้ำกับเพื่อมอะค่ะเป็นคลื่นใช่ทำงานเป็นคอนเซ็ปชวลไอคอนเซ็ปชวลแบบนี้ถ้ามันใส่ฟังก์ชันนอลเข้าไปอีกก็คือก็มีงานที่เป็นโคมไฟแต่ก็ยังคอนเซ็ปชวลอยู่ก็ยังเพิ่มฟังก์ชันได้ต่อไปฮะคุณไทยวิจิตงานจากเชียงใหม่ผลงานก็จะเป็นมีเป็นเก้าอี้เซตเก้าอี้ครับเป็นราวยาวๆที่หุ้มหนังกระเบนครับต่อไปเทรเฮิร์สเป็นชาวต่างชาติคนเดียวแต่ว่าเบสที่เมืองไทยก็เป็นครั้งแรกที่เขามาทำงานกับหนังโดยเอาลายผู้กันของเขาเนี่ยไปทำเป็นบล็อกเนาะเป็นโมแล้วก็มาปั๊มเขาเรียกปั๊มไปบนอย่างนั้นไปเลย ต่อไปคุณเป้อุดมครับทำหลากหลายมากแต่ว่าออริจินอลเวิร์กของเขาคือ
เฟอร์นิเจอร์ครับทำเน้นงานหวายมาเป็นหลัก แล้วก็เน้นฟรีฟอร์มมันทำให้เกิดเป็นงานหนังที่มันฟรีฟอร์ม ถู ขึ้น กต้องครับถูกต้องครับ แล้วก็ แล้วคนสุดท้ายคือ วสินบุรีเนี่ยปกติเป็นเซรามิ Ceramic กเพราะฉะนั้นดูงานเนี่ยมองไกลๆจะเป็นเซรามิกแต่พอเข้าไปใกล้ๆจะเห็นดีเทลของหนังที่เข้าไปร่วมกับเซรามิกได้อย่างลงตัว ซึ่งอย่างโคเปนเนี่ยโคเปนก็คือเป็นเครื่องหอมใช่ไหมเป็นดิฟฟิวเซอร์อย่างเงี้ยแล้วทำไมอยู่ดีมันเกี่ยวอะไรกับงานหนัง เพราะว่ามันเป็นเรื่องงานทั้งหมดอ่ะมันเกี่ยวข้องกับการ living หมายถึงว่ามันจะอยู่ในบ้านอ่ะเราก็รู้สึกกลิ่นมันจำเป็นอ่ะรูปรสกลิ่นเสียงอ่ะมันก็คืออาร์ตทั้งหมดอะไรเงี้ยก็เลยออกมาเป็นแพคเกจจิ้งที่เป็นงานอาร์ตในตัวแล้วก็เขาก็ create น้ำหอมขึ้นมากลิ่นพิเศษที่อินสปายมาจากหนัง เชิญชมงานดีกว่า ก็เหมือนที่เมื่อกี้เราคุยไปว่าเรา create งานนี้มาเพราะว่าอยาก challenge ระหว่าง artist กับ craftsmanship ภาคภูมิใจที่เราเห็นงานอันเนี้ยมันออกมาแล้วมันมาวางแล้วมันมาโชว์ ดังนั้นก็เลยรู้สึกว่าอยากให้มาดูกัน ลองมาชมกันครับ รับรองว่ามุมมองหนังที่คุณเคยเห็นจะเปลี่ยนไป โอ้ยฮอตมากอะศิลปินคนเนี้ย ใช่ โอ้โหพิรกิจผมชอบงานพี่มาก ไม่ใช่ผมนู่น นี่ นี่พี่แมวอนนท์ไพโรจน์ครับ นี่พี่นักกิจครับ อันนี้พี่นักกิจคือปกติแล้วก็ทำงานแบบสไตล์ของพี่อยู่แล้ว แล้วงานหนังอะพี่คิดว่างานตัวเองจะต้องเป็นยังไง งานภาพยนตร์เหรองานภาพยนตร์เหรอ คุณไปเล่นละครตรงนี้ต่อนะครับ คือจริงๆ พี่เป็นคนชอบเล่นพวกแมททีเรียลอะไรเงี้ยแล้วแต่หนังน่ะมันเป็นสิ่งที่ยากที่จะเอามาใช้ ก็เลยรู้สึกสนุกไปกับมัน เพราะว่าเรามีการเลือกชนิดหนัง เลือกสีเลือกอะไรพวกเนี้ยครับ ใครจะคิดว่าสีของหนังมันเยอะขนาดนี้เนาะ ใช่ครับ ทำงานกับช่างหนังยังไงบ้าง พี่ก็จะพยายามคุยกับเขาว่าอันไหนช่างแฮปปี้อันไหนช่างไม่แฮปปี้อะไรเงี้ยก็พยายามเฉลี่ยกันนะเราก็ต้องคำนึงถึงคนที่มาทำงานให้เราด้วย แล้ววันนี้มีโชว์งานอะไรบ้าง พอไปที่โรงงานหนังอ่ะพี่จะเจอหนังวัวเยอะมากที่มาในหัวพี่ก็คือวัวทีเนี้ยพอทำไปก็มันมีสุภาษิตไทยที่ว่าเขียนเสือให้วัวกลัวอะไรเงี้ยเสือก็เลยมาอีกตัวหนึ่งแล้วมันก็ย้อนไปถึงงานชิ้นแรกของพี่จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับผู้ล่าผู้ถูกล่าเราน่าจะเอาเรื่องราวเนี้ยมาใช้ ฉะนั้นนี่นะฮะวิถีศิลปิน ฉะนั้นเราไปเสพงานกันต่อครับขอบคุณพี่ลักกิจครับ นี่คืออีกหนึ่งศิลปินคุณแนทครับ ปกติทำเท็กซ์ไซด์แต่ว่าเท็กซ์ไซด์ที่มันมาผสมผสานกับเลเดอร์ อย่างอันเนี้ยมันก็คือจะเป็นการทอผ นี่ ส ก็ ม บอก ผ ไหน สาน หนังครับไหนเนี่ยอ๋ออยู่นี่ หนังเป็นเส้นครีมอันเนี้ยค่ะตรงเส้นตั้งอ่ะมันคือเป็นไหมกระดาษ เนาะลงตัวนะ ซึ่งอันเนี้ยแบบงานทางแนวนั้นค่อนข้างแบบมินิมัลวัสดุที่ใช้ คือน้อยๆ แต่เอาให้มันอยู่ด้วยกันแล้วลงตัวแล้วสวย แรงบันดาลใจเป็นยังไง จริง ๆ แรงบันดาลใจของแนด้ามันเกิดจากเกี่ยวกับเรื่องของแบบ the act of repetition เพราะแนด้าอยู่กับงานทอผ้า แล้วมันเป็นงานที่เราต้องทำสิ่งเดิมๆอ่ะซ้ำไปซ้ำมาเป็นวันเป็นอาทิตย์มันเหมือน meditation แต่พอถึงจุดหนึ่งพอเราทำเสร็จอ่ะมันเป็น satisfaction บางอย่างการที่เราเห็นทุกอย่างมันแบบไหมเส้นเล็ก ๆ แบบจัดเรียงในออเดอร์ที่เราอยากให้มันเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นจริง ๆ แบบจะเห็นว่างานเนี่ยทั้งหมดอ่ะมันจะมีเรื่องของแบบเส้นสายอะไรอย่างเงี้ยแบบเยอะมาก แพทเทิร์นใช่ไหมแต่เข้าไป ใช่ ปุ๊บมันจะมีดีเทลในนั้น ใช่ แล้วก็อย่างงานชิ้นเล็กข้างล่างค่ะ มันคือลายทอเพลนวีฟ อ่าฮะ ที่เหมือนเราโบลมันขึ้นมาให้ใหญ่ขึ้น เพราะเราอยากให้คนมองเห็น และดูแบบเหมันงานสานไม้ไผ่เลยอะจากสัมผัสผ้ามาสัมผัสหนังอ่ะมันต่างกันยังไง แนทว่าหนังมันจะให้ความแข็งแรงลายทั้งหมดบนตัวมันเป็นลายที่มาตามธรรมชาติทำให้แนทมองถึงเรื่องของ solid surface มากขึ้น มันมีความเป็นของแข็งเนื่องจากแนทอยู่กับงานผ้ามา ฉะนั้นก็เนี่ยมาติดตามได้ฝากผลงานหน่อย จริงๆ ตอนนี้แนทกำลังจะเริ่มเปิดสตูดิโอนะคะ แบบเป็นสตูดิโอเกี่ยวกับงาน textile artwork อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชื่อ Instagram นะคะ The Ritmo Studio ค่ะ โอเค นี่คือศิลปินผ้าครับ แต่มาสัมผัสหนัง เอาละนี่คืออีกหนึ่งศิลปินครับ พี่เป้ครับ ได้รับโจทย์มาว่าเราต้องมาทำงานหนังเฟอร์นิเจอร์ที่มันไม่เหมือนใครตรงเนี้ยคืออะไรพี่แรงบันดาลใจคืออะไร คือเมื่อก่อนทำเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเป็นฟรีฟอร์ม เป็นเรื่องแบบอินสปายมาจากธรรมชาติ หวายนี่มันทำให้เป็นฟรีฟอร์มได้ พอมาเจอโจทย์อันนี้เนี่ยพี่เขาบอกว่าเขาจะทำหุ้มหนังให้ ก็เลยรีบทำเลย แต่ละผลงานมันคืออะไรบ้างดีกว่าแรงบันดาลใจผมเห็นว่ามันแปลกมากนี่คืออะไรผมยังดูไม่ออกเลยเนี่ย มาจากพวกต้นไม้ก้อนหินอะไรทั้งหลายแหล่ อ๋ออันนี้คือก้อนหินอันนี้ อันนี้คือก้อนหิน มันมีการ คือ คว้านในคว้านนอก เคยไปเห็นก้อนหินที่มันอยู่ที่ทะเล แล้วมันโดนน้ำเซาะ เป็นรูแล้วก็ก้อนหินที่อยู่ในถ้ำเอาพวกเนี้ยมาใช้ และนี่ล่ะน่าจะเป็นที่แขวนเสื้อ ที่แขวนเสื้อ ใช่ไหมอันนี้คือมายังไงพี่มัน มาจากต้นกงกลาง ว้าว ปลายขาจะเน้นให้มันสีเข้มๆหน่อย มันเหมือนกับแช่น้ำอยู่อะรากตรงกลางมันจะแช่ลงไปในน้ำมันก็คือการเอาธรรมชาติเข้ามา แต่เราก็
เอามาจัดการมันใหม่ เราจะทำไงให้มันดูเป็นดีไซน์ไปอีกแบบ ทางเก้าอี้ล่ะ อันนี้ก็ต้นโกงกลางเหมือนกัน เราเห็นแต่ใบมันใช่ไหมถ้ามันมีดอกมันจะเป็นยังไงจินตนาการมันไปแล้วมันอาจจะไม่ใช่ของจริงก็ได้ เจ๋งมาก ก็เลยได้มาเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นฟอร์มแบบนี้ เป็นโครงกลางที่กลมกลืน โอ้โหขอบคุณพี่เป้ครับผม ครับผมขอบคุณครับ